เวลาที่เราได้กินไอศครีมสักคำความหวานเย็นที่ละลายบนลิ้นอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแต่ความจริงแล้วของหวานชิ้นนี้ซ่อนเรื่องราวการเดินทางหลายพันปีเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับกษัตริย์จักรวรรดิผู้คนในทะเลทรายศิลปินในอิตาลีและนักประดิษฐ์ในโลกสมัยใหม่หากเราย้อนเวลาไปกว่า 2,000 ปีที่แล้วในแผ่นดินจีนโบราณราชวงศ์ถังกำลังปกครองประเทศอันกว้างใหญ่ และในพระราชวังของจักรพรรดิถังไทจงมีเมนูพิเศษที่ไม่เคยมีชาวบ้านธรรมดาคนใดได้ลิ้มรสมันทำจากนมแพะข้าวและหิมะที่ตักมาจากยอดเขาสูงหิมะซึ่งต้องใช้แรงงานนับร้อยปีนป่ายขึ้นไปเก็บขนลงมาหลาย10 กิโลเมตรเพื่อส่งถึงวังทุกคำของหวานนี้จึงเต็มไปด้วยเหงื่อแรงงานและอำนาจของผู้ปกครองการกินหิมะผสมนมไม่ใช่เพียงเพื่อดับร้อนแต่มันคือสัญลักษณ์ว่าข้าสามารถบังคับธรรมชาติได้และนี่เองคือหนึ่งในจุดกำเนิดแรกๆของสิ่งที่วันหนึ่งเราจะเรียกว่าไอศครีมในขณะที่จีนรู้จักความสุขจากหิมะดินแดนที่ตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงอย่างเปอร์เซียก็ไม่ยอมแพ้ท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุผู้คนที่นี่สร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ชื่อว่ายักษ์ชาโดมสูงที่ด้านในมีห้องเย็นใต้ดินใช้ผนังดินเหนียวหนาหลายเมตรเพื่อเก็บกักความเย็นไว้ได้ทั้งปีหิมะจากฤดูหนาวถูกเก็บรักษาไว้และจากหิมะเหล่านั้นพวกเขาสร้างชาบัตน้ำผลไม้และน้ำกุหลาบที่ราดลงบนก้อนน้ำแข็งกลายเป็นเครื่องดื่มเย็นที่สดชื่นรสหวานท่ามกลางทะเลทรายอันโหดร้ายคำว่าชาบัตนี้เองที่ได้เดินทางไปกับพ่อค้าและนักเดินทางตามเส้นทางสายไหมและได้กลายเป็นรากของคำว่าเชอร์เบตที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้และถ้าเราเดินทางต่อไปถึงกรุงโรมในศตวรรษที่1เรื่องเล่ากล่าวว่าจักรพรรดิเนโรผู้โด่งดังในเรื่องของความฟุ่มเฟือยมักสั่งให้ทาสนับร้อยออกเดินทางขึ้นภูเขาเพื่อไปตักหิมะกลับมายังกรุงโรมเส้นทางนั้นยาวไกลและเต็มไปด้วยความยากลำบากทาสแต่ละคนต้องหามหิมะที่ถูกอัดแน่นอยู่ในถังไม้ห่อด้วยฟางแห้งหนังสัตว์และผ้าหนาๆเพื่อกันความร้อนขบวนเหล่านี้มักเคลื่อนตัวในเวลากลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดที่อาจจะทำให้หิมะละลายเร็วจนหมดก่อนจะถึงเมืองเมื่อหิมะเหล่านี้ถูกขนมาถึงพระราชวังก็มักจะถูกเก็บในหลุมหินหรือโกดังเย็นใต้ดินที่ขุดไว้เป็นพิเศษอัดแน่นด้วยฟางและใบไม้เพื่อรักษาความเย็นก่อนจะถูกตักขึ้นมาผสมกับน้ำผึ้งหอมหวานหรือไวน์แดงเข้มเวลาผ่านไปสู่ศตวรรษที่16และ17โลกตะวันตกเข้าสู่ยุคเรเนซองส์และที่อิตาลีศิลปะและวิทยาศาสตร์เบ่งบานของหวานชนิดใหม่ถือกำเนิดขึ้นเจลาโต้ไม่ได้ทำจากหิมะอีกต่อไปแต่ใช้ครีมไข่น้ำตาลและผลไม้ปั่นเข้าด้วยกันจนเนื้อเนียนนุ่มและหนาแน่นรสชาติซับซ้อนเจลาโต้กลายเป็นทั้งอาหารและงานศิลปะในถ้วยแก้วว่ากันว่าเจ้าหญิงแคทเธอรีนเดอเมดิชีได้นำสูตรเจลาโต้ติดตัวไปฝรั่งเศสเมื่อเธอแต่งงานเข้าราชวงศ์และที่นั่นเองไอศครีมเริ่มกลายเป็นความนิยมของราชสำนักฝรั่งเศสอย่างรวดเร็วในศตวรรษที่17ปารีสเต็มไปด้วยความหรูหรางานเลี้ยงในพระราชวังเต็มไปด้วยอาหารเลิศรสและไอศครีมก็คือหนึ่งในเมนูที่ทำให้แขกผู้มีเกียรติประทับใจแต่สิ่งที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์จริงๆเกิดขึ้นในปีค.ศ. 1660มีร้านเล็กๆแห่งหนึ่งกำลังจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของหวานไปตลอดกาลร้านนั้นชื่อว่าคาเฟ่โปรโคปิเจ้าของร้านคือชายชาวซิซิลีชื่อฟรานเชสโกโปโคปิโอเดอคอเตลลีเขาเดินทางจากอิตาลีมาพร้อมกับสูตรเก่าแก่ที่ตกทอดจากครอบครัวสูตรการทำของหวานเย็นที่ผสมครีมนมน้ำตาลและผลไม้จนได้เนื้อเนียนละเอียดไม่เหมือนน้ำแข็งหยาบๆแบบที่คนเคยกินกันในอดีตโปรโคปิโอไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นเขายังประดิษฐ์เครื่องมือที่ทำให้ไอศครีมเย็นจัดและนุ่มขึ้นเครื่องซอแบติเย่ที่ใช้ผสมเกลือกับน้ำแข็งให้คงอุณหภูมิและทำให้ไอศครีมไม่ละลายเร็วเกินไปในบ่ายวันหนึ่งเขาตัดสินใจนำเมนูนี้มาวางขายในร้านไม่ใช่เพียงกาแฟร้อนที่คนปารีสคุ้นเคยแต่เป็นถ้วยแก้วใสที่บรรจุของหวานเย็นชื่นใจราดด้วยรสผลไม้สดและแต่งกลิ่นหอมละมุนจากวานิลาและเลมอนครั้งแรกที่คนปารีสได้ตักช้อนลงไปในเนื้อครีมเย็นและชิมรสชาติที่ละลายบนลิ้นเสียงฮือฮาก็ดังก้องไปทั่วร้านไอศครีมที่เคยอยู่เพียงในราชสำนักถูกยกลงมาสู่ถ้วยแก้วในมือของชาวบ้านธรรมดา
และร้านเล็กๆแห่งนี้จึงกลายเป็นตำนานที่ทำให้ไอศครีมไม่ใช่เพียงของชนชั้นสูงอีกต่อไปแต่กลายเป็นของหวานที่กำลังจะเดินทางไปทั่วทั้งโลกจากฝรั่งเศสเดินทางข้ามมหาสมุทรไปถึงสหรัฐอเมริกาในช่วงศตวรรษที่ 18 มันเริ่มเป็นที่นิยมในหมู่ชนชั้นสูงหนึ่งในผู้ที่ชื่นชอบคือประธานาธิบดีโทมัสเจฟเฟอร์สันเขาไม่เพียงแค่กินแต่ยังเขียนสูตรไอศครีมวานิลาด้วยมือตนเองสูตรนั้นถูกเสิร์ฟในงานเลี้ยงที่ทำเนียบขาวและสร้างความประทับใจแก่แขกบ้านแขกเมืองจนทำให้ไอศครีมเริ่มถูกพูดถึงในสังคมอเมริกันต้นศตวรรษที่ 19 ร้านขายไอศครีมแรกๆเริ่มปรากฏขึ้นในเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กและฟิลาเดลเฟียถึงแม้ราคายังสูงและจับต้องได้เฉพาะคนที่มีฐานะแต่ก็ไม่ใช่ของสงวนเฉพาะราชสำนักอีกต่อไปจากนั้นไม่นานโลกก็ได้รู้จักสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของไอศครีมไปตลอดกาลในปีค.ศ. 1843 หญิงชาวอเมริกันชื่อแนนซี่จอห์นสันได้จดสิทธิบัตรเครื่องปั่นไอศครีมแบบมือหมุนเครื่องไม้เล็กๆที่ดูไม่ซับซ้อนนักแต่กลับทำให้การทำไอศครีมไม่ใช่เรื่องของราชสำนักหรือร้านหรูอีกต่อไปมันคือครั้งแรกที่ครอบครัวธรรมดาสามารถสร้างไอศครีมกินเองที่บ้านได้ความฝันเล็กๆของคนอเมริกันที่จะได้ลิ้มรสของหวานเย็นๆในวันที่ร้อนจัดจึงกลายเป็นจริงด้วยสิ่งประดิษฐ์นี้และไม่นานนักเครื่องของเธอก็ถูกผลิตและขายไปทั่วประเทศกลายเป็นสัญลักษณ์ของการที่ไอศครีมกำลังจะก้าวจากของหรูหราสู่ของหวานสำหรับทุกครอบครัวปลายศตวรรษที่ 19 คือช่วงที่ไอศครีมก้าวกระโดดครั้งใหญ่การปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้มีทั้งตู้เย็นเชิงพาณิชย์และโรงงานผลิตจำนวนมากรถเข็นขายไอศครีมเริ่มวิ่งไปตามท้องถนนในหน้าร้อนเด็กๆส่งเสียงหัวเราะและวิ่งตามเสียงกระดิ่งเล็กๆของคนขายกลายเป็นเสียงที่ทุกคนจดจำได้และไอศครีมจากของหวานหรูหราก็กลายเป็นขนมประจำหน้าร้อนของคนทั้งสังคมและในปีค.ศ. 1904 ที่งานเวิลด์แฟร์เมืองเซนต์หลุยส์เรื่องบังเอิญเล็กๆก็ได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของไอศครีมไปตลอดกาลพ่อค้าขายไอศครีมคนหนึ่งขายดีจนถ้วยไอศครีมหมดไม่รู้จะใส่ลงในอะไรดีเขาหันไปมองพ่อค้าข้างๆที่กำลังขายวาฟเฟิลกรอบจากตะวันออกกลางพ่อค้าทั้งสองจึงตัดสินใจม้วนวาฟเฟิลเป็นกลวยแล้วตักไอศครีมใส่ลงไปผลลัพธ์นั้นกลายเป็นสิ่งที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ตกหลุมรักในทันทีผู้คนต่างพากันเรียกมันว่าไอศครีมโคนถึงแม้ว่าต่อมาจะมีหลายคนออกมาอ้างสิทธิ์ว่าเป็นผู้คิดค้นมาก่อนแต่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่างานมหกรรมครั้งนั้นถือเป็นเวทีที่ทำให้ไอศครีมโด่งดังไปทั่วโลกและจากวันนั้นเป็นต้นมาไอศครีมโคนก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของหน้าร้อนและเป็นสิ่งที่เด็กๆทั่วโลกเฝ้ารอคอยจนถึงทุกวันนี้